สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นทายความหมายของชื่อถ้าใครอยากโหลดนะก็ไปดูใน Play Store ได้เลยนะคะแล้วก็ไปกดคำว่าทายความหมายของชื่อนะแล้วนี่นะชื่อของทุกคนชื่ออะไรบอกเรามาได้นะเดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อเราให้ดูเรามาพิมพ์ชื่อกันเลยอันดับแรกนะโหลดทายความหมายชื่อเดี๋ยวเราจะอ่านความหมายชื่อเรานะความสวยของคุณยังล้ำหน้าชาวบ้านอยู่ไกลก็ชอบใครจัดไปรับเราไม่มีนกคุณควรดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นพิเศษแนะนำให้ทำบุญบ่อยๆคุณจะมีเหตุให้คุณทำงานต่างๆควรรอบคอบให้มากคุณจะหมดเงินไปกับการซื้อข้าวของสนองนีดตัวเองยิ่งถ้าเมื่อไหร่เครียดหรืออารมณ์ไม่ดีจะยิ่งช็อปกระจายทีนะคะแล้วใครชื่อบ้างใครชื่ออะไรบ้างนะพิมพ์ไปเลยค่ะชื่อของตัวเองแล้วมันจะบอกความหมายของชื่อนะแล้วเราเนี่ยก็จะรู้ว่าความหมายชื่อเราเป็นอะไรความหมายชื่อเดี๋ยวเราขอเอาความหมายชื่อของเพื่อนเราคนเดียวพอนะคะอันนี้ความหมายที่เราอ่านไปให้เมื่อกี้นี่ทายความหมายชื่อนะแล้วก็เอาเป็นเก็ตนะคะเป็นเก็ตพอเราเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ลองเกตเป็นคนน่ารักสดใสและมีเสน่ห์ผู้คนรักใคร่เอ็นดูนะคะคุณมีโอกาสสัมพันธ์รู้จักใครใหม่ๆในสายงานอาชีพเดียวกันแต่ละวันอย่าใจร้อนคุณจะพบทางแก้ไขปัญหาต่างๆในงานหรือมีโอกาสพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นคุณจะหมดเงินไปกับการซื้อข้าวของสนองนีดตัวเองยิ่งถ้าเมื่อไหร่เครียดหรืออารมณ์ไม่ดีจะยิ่งช็อปกระจายนะคะอันนี้ก็เป็นเพื่อนชื่อเรานะเพื่อนเป็นชื่อของเพื่อนเราแล้วถ้าใครอยากจะไม่ไปเปิดประตูเองจ้าไหนมาดูซิว่าปาร์ตี้ของใครจะเจ๋งกว่ากันถ้าใครอยากจะดูคลิปวิดีโอของเราใหม่ๆนะคะก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครนะคะอยากจะโหลดนะคะก็พิมพ์ไปเลยค่ะทายความหมายชื่อนะคะแล้วเราก็จะเจอแบบนี้นะให้เราเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์ชื่อของเราเองนะคะแล้วก็อ่านความหมายชื่อเราแปลว่าอะไรบางคนแบบมันก็แบบไม่ดีแต่บางคนอาจจะดีก็ได้นะคะดิฉันกับเพื่อนดิฉันนี่แหละค่ะอย่างดิฉันกับเพื่อนดิฉันนะคะดีๆนะก็โอเคนะคะแต่มันไม่ใช่ความจริงค่ะมันเป็นหลอกลวงมันไม่ได้ความจริงเป็นแค่เกมให้เราเล่นเฉยๆนะแต่บางรอบอาจจะให้เป็นความจริงก็ได้นะเดี๋ยวถ้าใครโหลดมาแล้วช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายถ้าใครอยากโหลดก็โหลดเลยนะพิมพ์ตามนี้เลยค่ะ